Today is going to be my peaceful day. น้ำตาท่วมอเมริกาเมื่อคณะพระธุดงค์และเจ้าหมาน้อยอโลกะเดินเท้าข้ามทวีปทำเอาฝรั่งมุงถึงกับปล่อยโฮกลางถนนงานนี้ชาวเน็ตทั่วโลกแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละคือแสงสว่างที่โลกกำลังรอคอยคุณผู้ฟังครับลองจินตนาการภาพบนถนนไฮเวย์ที่ร้อนระอุในอเมริกาท่ามกลางรถบรรทุกที่วิ่งกันขวักไขว่จู่ๆก็มีกลุ่มคนห่มผ้าเหลืองเดินเท้าเปล่าอย่างสงบนิ่งฝ่าเปลวแดดและลมหนาวมานานกว่า80วันภาพนี้แหละที่ทำให้ชาวอเมริกันหลายคนถึงกับต้องจอดรถลงมาคุกเข่าและหลั่งน้ำตาออกมาโดยไม่รู้ตัววันนี้เราจะไปเปิดเบื้องลึกของภารกิจ Walk for Peace ที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและความศรัทธาที่ประเมินค่าไม่ได้เรื่องราวสุดประทับใจนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจาะลึกพร้อมกันเลยเรื่องราวเริ่มต้นจากปณิธานอันยิ่งใหญ่ของคณะพระธรรมทูตนานาชาติที่ต้องการใช้สองเท้าและหัวใจเดินจาริกเพื่อประกาศสัจธรรมให้โลกรู้ภายใต้โครงการ Walk for Peace โดยมีเป้าหมายเส้นทางสุดโหดหินเริ่มต้นจากรัฐเท็กซัสมุ่งหน้าสู่ทำเนียบร้าวกรุงวอชิงตันดีซีรวมระยะทางกว่า 4,000 กิโลเมตรพวกท่านไม่ได้เดินเพื่อเรียรายเงินทองแต่เดินเพื่อเยียวยาโลกที่กำลังป่วยไข้จากความขัดแย้งด้วยพลังแห่งความเมตตาแต่เส้นทางสายบุญนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเบื้องหลังรอยยิ้มที่สงบเย็นคือความเสียสละที่เดิมพันด้วยชีวิตเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2025 ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจขึ้นที่เมืองเดตันรัฐเท็กซัสเมื่อมีรถกระบะพุ่งชนพระอาจารย์มหาดำพรหมมาสวัสดิ์หรือบันเตดำเจ้าอาวาสวัดลาวพุทธขันติจากรัฐจอร์เจียที่มาร่วมเดินในขบวนนี้จนท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อตัดขาข้างหนึ่งทิ้งไปถ้าเป็นคนทั่วไปโดนชนจนต้องพิการตลอดชีวิตแบบนี้คงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นแต่เชื่อไหมครับสิ่งที่พระอาจารย์มหาดำท่านมอบให้กลับคืนมาไม่ใช่การฟ้องร้องหรือความเกลียดชังแต่คือการให้อภัยท่านมองว่าอุบัติเหตุครั้งนี้คือการเสียสละเพื่อส่งเสริมสันติภาพและไม่ถือโทษโกรธเคืองคู่กรณีแม้แต่น้อยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตานี้เองที่ทำให้ชาวโลกและชาวอเมริกันซาบซึ้งจนต้องหลั่งน้ำตาและร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือผ่าน GoFundMe กว่า 4 ล้านบาทเพื่อดูแลท่านนี่แหละครับคือบทพิสูจน์ของคำว่าศรัทธาที่ฆ่าไม่ตายของจริงและอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของขบวนนี้ก็คือเจ้าอโลกะสุนัขจรจากอินเดียที่ชาวเน็ตทั่วโลกกำลังหลงรักแต่เบื้องหลังความน่ารักน้องต้องแลกมาด้วยความอดทนล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาน้องอโลกะเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดด่วนเนื่องจากเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดจากการเดินสะสมมาเป็นเวลานานทีมสัตวแพทย์ต้องระดมกำลังช่วยกันรักษาอย่างเต็มที่และวินาทีที่น่าประทับใจที่สุดคือตอนที่น้องฟื้นจากยาสลบสิ่งแรกที่น้องแสดงออกคือความกระตือรือร้นที่อยากจะกลับไปเดินเคียงข้างพระอาจารย์ทันทีจนหมอต้องสั่งห้ามและให้พักฟื้นก่อนนี่ไม่ใช่แค่สุนัขแต่นี่คือนักสู้ขาม้าที่ซื่อสัตย์ที่สุดในโลกความรักที่ชาวอเมริกันมีต่อน้องอโลกะและคณะพระสงฆ์มันมหาศาลมากทราบไหมครับว่าค่าใช้จ่ายในการพาน้องข้ามน้ำข้ามทะเลจากอินเดียมาอเมริกากว่า 14,000 เหรียญหรือเกือบครึ่งล้านบาทเกิดจากการระดมทุนของชาวบ้านที่ศรัทธาลุ้นลวนเพราะพวกเขาเชื่อว่าสันติภาพที่แท้จริงไม่ได้มีแค่ในมนุษย์แต่รวมถึงความเมตตาต่อสัตว์เพื่อนร่วมโลกด้วยวันนี้อโลกะจึงไม่ใช่แค่หมาจรจัดแต่คือทูตสันติภาพ4ขาที่เดินนำหน้าเพื่อเปิดประตูหัวใจของคนทั้งโลกเอาล่ะครับฟังเรื่องราวเบื้องลึกที่แลกมาด้วยความเสียสละขนาดนี้แล้วทีนี้เราลองมาส่องความในใจของชาวเน็ตทั่วโลกกันบ้างดีกว่าครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อได้รับรู้ถึงพลังใจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้บอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์อ่านแล้วเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตาได้เลยแต่ก่อนจะไปเปิดอ่านความประทับใจผมขอกำลังใจคนละ1 ไลค์และฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคำแปลอาจจะใส่อรรถรสเพิ่มไปบ้างเพื่อความบันเทิงถ้าพร้อมแล้วเราไปรับพลังบวกจากคอมเมนต์แรกกันเลยเริ่มที่ภาพแรกคอมเมนต์หลักจากคุณเลียมพาร์เกอร์เขียนไว้ลึกซึ้งมากครับเขาบอกว่าศาสนาพุทธไม่ได้หนีความจริงแต่ดำดิ่งลงไปในความจริงมันสอนว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกแต่เกิดจากใจที่ไปยึดติดกับโลกไม่มีอะไรทำร้ายเราได้มากกว่าการยึดติดในสิ่งที่ไม่อาจคงอยู่หรือการต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อเห็นชัดเจนชีวิตอาจไม่ได้ง่ายขึ้นแต่มันจะเป็นอิสระเป็นปรัชญาที่คมคายมากครับในภาพเดียวกันมีคอมเมนต์จากคุณแจเน็ตเข้ามาให้กำลังใจว่าขอให้ปลอดภัยและอบอุ่นนะพ
ผู้คนกำลังโหยหาข้อความของท่านท่านกำลังสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่และปิดท้ายภาพนี้ด้วยคุณอิโนอุเอะที่บอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่สงบสุขของฉันสาธุสาธุสาธุมาต่อที่ภาพถัดมาคอมเมนต์ยาวจากคุณมิสตี้เกรซที่พูดถึงการรวมความเชื่อได้สวยมากครับเธอเขียนว่าพระเจ้าอนุญาตให้คุณมีจิตวิญญาณแบบพุทธและมีหัวใจแบบพระเยซูได้มนุษย์เท่านั้นแหละที่บอกว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งพระสงฆ์สอนสติไม่ได้มาเปลี่ยนศาสนาคุณสามารถเรียนรู้การหายใจแบบพุทธและรักพระเยซูแบบคริสต์ไปพร้อมกันได้เราไม่ต้องเลือกแต่เราสามารถมีทั้งสติและความรักอยู่ด้วยกันนั่นคือการเยียวยาที่แท้จริงภาพถัดมาเริ่มที่คอมเมนต์บนสุดจากคุณอีโลราบารัวแนะนำว่านี่คือวัดที่ฉันไปประจำตั้งแต่มาอยู่ยูทาห์ได้เจอพระอาจารย์หลายครั้งก่อนที่วัดจะขยายใหญ่แบบนี้ท่านเป็นพระที่ยอดเยี่ยมมากใครอยู่ยูทาห์แนะนำเลยต่อโดยคุณฮาดิสมิธถามคำถามที่น่าสนใจครับว่าพวกคุณช่วยทำโพสต์สอนวิธีออกเสียงชื่อท่านให้ถูกต้องหน่อยได้ไหมหรือทำคลิปสั้นๆก็ได้อันนี้เห็นด้วยเลยครับฝรั่งน่าจะเรียกชื่อพระไทยยากพอสมควรถัดมาคุณคริสโตเฟอร์พาแฮมบอกว่างดงามมากความสุขในชีวิตคือสันติภาพที่ความรักนำมาให้จงรักกันและกันเพราะเราคือพี่น้องกันและสุดท้ายในภาพนี้คุณเจนนิเฟอร์แมนเชสเตอร์ถามด้วยความอยากรู้ว่าพระท่านใช้ชื่อเดิมตั้งแต่เกิดหรือเป็นชื่อที่ตั้งใหม่ฉันอยากรู้ว่าชื่อท่านมีความหมายพิเศษไหมนี่แหละครับเสน่ห์ของการเดินธุดงค์ทำให้ฝรั่งหันมาสนใจวัฒนธรรมพุทธเรามากขึ้นภาพนี้เริ่มที่คุณชุปงสมศักดิ์เขียนสั้นๆแต่กินใจครับว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดมนุษยชาติก็จะหาทางและยึดมั่นในความหงส์และไฮไลท์ของภาพนี้คือคุณมิชซิริปัญญาที่เขียนบทกวีแทนใจเจ้าอโลกะได้ซึ้งมากครับเขาเขียนว่าฉันเดินผ่านชีวิตด้วยมือเปล่าแต่ความหวังคือที่พักพิงที่ไม่เคยจากไปแม้เคยไร้บ้านแต่ใจไม่เคยสิ้นหวังแม้รอบกายไร้รักแต่ใจฉันก็ยังมอบรักให้ผู้อื่นเมื่อโลกมองลงมาที่ฉันเลือกมองขึ้นไปหาความดีงามในมนุษย์ขอให้มนุษยชาติจดจำแสงสว่างในตัวเองและเดินไปด้วยกันด้วยความเมตตาภายใต้ท้องฟ้าเดียวกันมาที่ภาพนี้คุณหินวิกไคฟองอธิบายว่าความรักของพระพุทธเจ้าที่มีต่อสรรพสัตว์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดท่านบรรลุความสงบภายในด้วยตนเองและแบ่งปันหนทางนั้นให้ทุกคนต่อมาคุณคาราฟิลิปพอตเตอร์ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวและยกคำคมของรามดัสมาบอกว่าพวกเราทุกคนก็แค่กำลังเดินไปส่งกันกลับบ้านเป็นคำเปรียบเทียบที่อบอุ่นมากครับและคุณจีน่าวัตกินส์เข้ามาเสริมว่าแม่ฉันมักจะบอกว่าถ้าเพียงแค่ร่างกายทำตามที่ฉันสั่งฉันคงสบายดีจิตใจเราพร้อมสู้แต่บางทีร่างกายมันก็ไม่ไหวจริงๆน่าจะสื่อถึงความลำบากของพระท่านในการเดินครับภาพนี้เป็นคอมเมนต์ยาวจากคุณเบธโรเซนที่สะท้อนสังคมอเมริกันครับเธอบอกว่าฉันคิดว่าผู้คนเริ่มตื่นรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเดินเพื่อสันติภาพนี้ประเทศเรากำลังป่วยและเจ็บปวดเราต้องการความสงบสุขพระสงฆ์เหล่านี้ได้เห็นความทุกข์ที่แท้จริงท่านเป็นคนแปลกหน้าต่างแดนแต่กลับมาเดินเพื่อพวกเราเพื่อเป็นต้นแบบของการให้อภัยทุกคนที่ได้อยู่ต่อหน้าท่านจะเปลี่ยนไปตลอดกาลขอบคุณเหล่าพระสงฆ์และอโลกะความรักของท่านช่วยเยียวยาเราในช่วงวิกฤตนี้ได้มากมายเลยภาพถัดมาคุณแทมมี่ฟุลเลอร์บอกสั้นๆว่าความเมตตาและความสบายใจในสายตาของท่านมอบความกล้าให้เราเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปเพื่อสันติภาพส่วนคุณงีลาวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งครับว่าการเดินนี้ไม่ใช่เรื่องของสงครามแต่พระสงฆ์เดินเพราะเห็นสภาพมนุษยชาติที่เต็มไปด้วยความโกรธและความกลัวท่านมาเตือนสติให้เราตื่นรู้ถึงความดีงามในใจท่านเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในตัวบุคคลจะส่งผลกระเพื่อมไปสู่สังคมจิตใจมนุษย์มักจะมองหาความต่างและปฏิเสธสิ่งที่ไม่เชื่อแต่ความงามที่แท้จริงของทุกศาสนาคือการบ่มเพาะความเมตตาและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดภาพนี้พูดถึงเจ้าอโลกะครับคุณไคยารากิวตาเซนตั้งชื่อเรื่องว่าอโลกะผู้ส่งสารสันติภาพที่ไร้เสียงเธอเขียนว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งฮีโร่ที่ไม่เหมือนใครกำลังเดินอยู่อโลกะสุนัขแห่งสันติภาพเดินเคียงข้างพระสงฆ์เพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบแม้มันพูดไม่ได้แต่มันเป็นเสียงให้สรรพสัตว์นับล้านการเดินทางของมันเตือนเราว่าความเมตตาไม่มีพรมแดนสายพันธุ์ด้านล่างคุณรูปาบัสเน็ตมาแชร์ประสบการณ์ว่าฉันก็รับเลี้ยงหมาเนปาลจรจัด2 ตัวหนึ่งรอดจากมะเร็งตอนนี้ฉันดูแลหมา5 ตัวพวกมันสอนให้ฉันและครอบครัวรู้จักความเมตตาและสันติภาพกลุ่มนี้พูดถึงพระอาจารย์อาวุโสครับคุณซินเทียพอลลิกบอกว่าท่านสร้างผลกระทบต่อใจคนมากเพราะท่านดูอาวุโสและดูเหมือนจะมีปัญหาการเคลื่อนไหวแต่ท่านเป็นตัวแทนภารกิจนี้ได้ยอดเยี่ยมมากคุณทุยทรานแอบกังวลครับบอกว่าท่านสร้างแรงบันดาลใจมากแต่เราเริ่มเป็นห่วงเพราะไม่ค่อยเห็นท่านในช่วง 2-3 วันนี้กลัวท่านป่วยอากาศหนาวขึ้นมามากแล้วหวังว่าทีมงานจะจัดให้ท่านได้พักผ่อนบ้างนะ
ส่วนคุณเดโบราอาร์มสตรองส่งข้อความถึงท่านว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะหลวงพ่อท่านคือพลังใจให้พวกเราที่แก่ตัวลงรอยยิ้มของท่านจังหวะเดินที่มั่นคงเสียงไม้เท้ากระทบพื้นและหมวกไหมพรมสีแดงใบเก่งเราจะคิดถึงท่านเสมอภาพนี้ต่อเนื่องเรื่องพระอาจารย์ท่านเดิมครับคุณฟีรูอิสบอกว่าหวังว่าท่านจะรู้ว่าการปรากฏตัวของท่านสำคัญแค่ไหนในการเปลี่ยนโลกสู่ความเมตตาโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความหวังดูเปราะบางคุณชารอนจอร์จให้ข้อมูลเพิ่มว่ามนุษย์ที่ยอดเยี่ยมท่านนี้อายุ70ปีแล้วนะพวกเราส่วนใหญ่คงเดินมาได้ไม่ไกลขนาดนี้แน่ๆไม่ว่าเหตุผลของท่านคืออะไรจงส่งคำอวยพรและขอบคุณท่านสำหรับการเดินทางอันทรงเกียรตินี้และคุณสเตฟานีเล่าความประทับใจว่าฉันเห็นท่านตอนพักกลางวันที่จอร์เจียท่านดูสงบมากนั่งเคาะนิ้วเรียกเจ้าอโลกะมารับเศษอาหารฉันเพิ่งสังเกตเห็นไม้เท้าตอนท่านลุกเดินจินตนาการได้เลยว่าท่านคงเจ็บปวดทางกายแต่สีหน้าท่านมีแต่ความปิติยินดีมาที่ภาพเกือบสุดท้ายครับคุณ X-Con บอกว่าฉันรู้สึกถึงความสงบและความนิ่งของจิตใจช่วงเวลานี้พิสูจน์พลังของการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์เตือนเราว่าแม้โลกจะวุ่นวายเราก็หาความสงบได้ในโมเมนต์ง่ายๆมีคอมเมนต์แทรกจากคุณรอนด้าถามด้วยความเป็นห่วงว่าอนุญาตให้ถวายถุงอุ่นมือถุงมือหรือรองเท้าอุ่นๆให้พระได้ไหมน่ารักมากครับชาวเมืองหนาวเขารู้ว่ามันทรมานแค่ไหนและคุณอังเซงชวนสรุปได้ดีครับว่าในโลกที่มีแต่ความขัดแย้งสันติภาพเริ่มจากการยอมรับความเป็นมนุษย์ร่วมกันทุกชีวิตมีค่าเท่ากันการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่การกุศลแต่เป็นหน้าที่ทางศีลธรรมปิดท้ายที่ภาพนี้ครับคุณคันต้าเข้ามาอธิบายชาวต่างชาติว่าสำหรับชาวพุทธบทสวดนี้มีความหมายลึกซึ้งมากเป็นพรจากผู้ทรงศีลเพื่อขอให้อายุยืนมีความสุขและสุขภาพดีคุณมิเชลบอกว่าฉันชอบมากที่พระสงฆ์มักจะเข้าหาผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กๆมันบอกเล่าตัวตนและความเชื่อของท่านได้ดีเหลือเกินคุณถนอยลูกช้างบอกว่าทุกย่างก้าวคือแสงแห่งความหวังการเดินเพื่อสันติภาพคือการเลือกความสามัคคีเหนือความขัดแย้งเลือกความกล้าหาญเหนือความกลัวและสุดท้ายคุณโลอิสแมคทากาดบอกว่าฉันไม่เคยร้องไห้หนักขนาดนี้มาก่อนเลยหัวใจที่บริสุทธิ์สัมผัสใจคนได้จริงๆขอบคุณพวกท่านที่เป็นมนุษย์ในแบบที่พวกเราควรจะเป็นหวังว่าสิ่งนี้จะจุดประกายให้คนอยากเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นรักและขอบคุณจากแคนาดาครับครับคุณผู้ฟังคอมเมนต์เหล่านี้แล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้ไม่ได้ต้องการอะไรที่ซับซ้อนเลยเราแค่ต้องการความเข้าใจและความเมตตาเหมือนที่พระธุดงค์และเจ้าอโลกะกำลังทำให้ดูเป็นตัวอย่างการเดินครั้งนี้อาจจะจบลงที่ทำเนียบรักกรุงวอชิงตันดีซีแต่ผมหวังว่าการเดินทางของความสงบสุขจะเริ่มต้นขึ้นใหม่ในหัวใจของคุณผู้ฟังทุกท่านตั้งแต่วันนี้นะครับไม่ต้องเดินไกลถึงอเมริกาแค่ลองยิ้มให้คนข้างๆหรือให้อภัยเรื่องเล็กๆน้อยๆในใจเท่านี้เราก็เป็นทูตสันติภาพได้เหมือนกันแล้วเพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องราววันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างมีประโยคไหนจากคอมเมนต์ชาวโลกที่ฟังแล้วทัชใจที่สุดลองพิมพ์มาแชร์ความรู้สึกกันที่ใต้คลิปนะครับผมรออ่านกำลังใจจากทุกคนอยู่สุดท้ายนี้ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ